สวัสดีครับผมชื่อป้องนะครับวันนี้ผมมีเรื่องที่อยากจะมาเล่าให้กับพี่ๆทีมงานช่องเล่าเรื่องผีได้ฟังเรื่องที่ผมจะเล่าเป็นเรื่องที่ผมได้รับฟังมาจากแม่ของผมเองแม่เพิ่งจะเล่าให้ผมฟังได้ไม่นานมานี้เพราะผมมีความสงสัยเกี่ยวกับบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ใกล้กับบ้านของเรามากและก่อนหน้านี้ตอนที่ยังเด็กๆผมพอจำความได้ว่ามันเคยเป็นบ้านลุงของผมเองที่ชื่อว่าลุงเบิร์ตครับผมขอเล่าเรื่องลุงเบิร์ตสักหน่อยนะครับตอนเด็กๆผมจำได้ว่าลุงเบิร์ตเป็นคนที่ค่อนข้างจะเสียงดังชอบโวยวายเป็นคนโผงผางไม่ค่อยฟังเหตุผลใครเท่าไหร่แต่คนที่เอาแกอยู่ก็มีคนเดียวครับนั่นก็คือป้ามิ่งที่เป็นเมียของแกและมีอายุเด็กกว่าแกอยู่หลายปีผมเองก็เคยเล่นกับพี่น้อยและพี่สาที่เป็นลูกของลุงเบิร์ตกับป้ามิ่งอยู่บ้างแต่พอผมต้องย้ายขึ้นไปเรียนที่กรุงเทพผมก็ไม่ได้ข่าวหรือรู้เรื่องของลุงเบิร์ตอีกเลยจนกระทั่งวันที่แกเสียครับตัวผมเองที่ติดเรียนหนักมากๆในตอนนั้นแม่ก็เลยไม่ได้ให้ผมลงมาช่วยงานศพจนผมได้มีโอกาสกลับมาที่บ้านในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาและสงสัยว่าลุงเบิร์ตที่เสียไปแต่ทำไมป้ามิ่งพี่น้อยและพี่สาถึงไม่ได้อยู่ที่บ้านหลังนี้แล้วแน่ใจนะว่าลูกอยากจะฟังเห็นบอกแม่ว่าเป็นคนกลัวผีคำพูดของแม่ทำผมตกใจนิดหน่อยแต่ก็ยังมีความสงสัยอยู่ทำไมล่ะแม่มันเกี่ยวกับผีได้ยังไงแม่มองหน้าผมก่อนจะมองไปรอบๆเพื่อดูว่าพ่ออยู่ใกล้ๆไหมซึ่งตอนนั้นพ่อของผมก็ยังไม่กลับมาจากสวนครับถ้าแม่เล่าให้ฟังก็อย่าเอาไปบอกพ่อนะผมรับปากแม่ออกไปในทันทีเพราะอยากจะฟังเรื่องที่แม่ทำท่าทางลับๆล่อๆจนน่าสงสัยมากๆแม่เริ่มเล่าให้ผมฟังว่ายายซึ่งนานๆครั้งจะแวะมาเยี่ยมเริ่มสงสัยพฤติกรรมของลุงเบิร์ตกับป้ามิ่งที่ดูแปลกๆมาสักพักแล้วโดยเฉพาะลุงเบิร์ตที่เป็นคนไม่ค่อยฟังใครเท่าไหร่แต่กลับเชื่อและฟังป้ามิ่งเท่านั้นยายที่เห็นว่าลูกชายของตัวเองมีอาการแปลกๆเลยตัดสินใจชวนพ่อกับแม่ของผมไปหาร่างทรงที่สนิทกันครับจะบอกว่าที่บ้านผมเชื่อเรื่องพวกนี้มากๆก็ได้มันเลยเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้ผมกลัวผีพอไปหาร่างทรงคนนั้นซึ่งก็คือตาโชคแม่ก็บอกกับผมว่าตอนที่ตาโชคกำลังเข้าทรงเพื่อจะดูให้ว่ามันมีเรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ไหมจู่ๆร่างทรงก็อ้วกออกมาเป็นน้ำสีดำข้นๆทำเอาทุกคนตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนที่ตาโชคจะลงไปนอนดิ้นเหมือนกับเจ็บปวดเป็นอย่างมากปากก็ยังสำลักน้ำสีดำข้นๆออกมาตลอดก่อนที่แกจะเด้งตัวขึ้นมาอย่างแรง1 ครั้งแล้วชี้หน้าเรียงตัวตั้งแต่ยายพ่อมาจนถึงแม่ผมแล้วพูดขึ้นพวกมึงอย่าได้คิดเสือกเรื่องของกูแล้วร่างทรงตาโชคก็ล้มหงายหลังลงไปนอนเลยครับแม่บอกกับผมว่าพ่อรีบลุกไปดูตาโชคแต่ดูเหมือนว่าแกจะไม่อยู่กับพวกเราซะแล้วแค่เพิ่งจะเริ่มต้นเรื่องราวทุกอย่างผมก็รู้สึกได้เลยว่ามันจะต้องน่ากลัวกว่านี้แน่ๆที่แม่เล่ามามันเรื่องจริงใช่ไหมทำไมถึงน่ากลัวอย่างกับในหนังขนาดนั้นผมถามย้ำกับแม่อีกรอบแต่แม่ก็ยืนยันเสียงแข็งว่าถ้าไม่เชื่อก็ไปถามพี่นัทหลานตาโชคได้เลยแต่ผมคงยังไม่ทันได้ถามอะไรอาจจะโดนไล่ออกมาเสียก่อนเพราะตั้งแต่เกิดเหตุนั้นมาที่บ้านครอบครัวของตาโชคก็ไม่เคยต้อนรับครอบครัวของพวกเราอีกเลยครับพอคุยเรื่องนี้กันเสร็จยายของผมก็แน่ใจเลยครับว่าลุงเบิร์ตกับป้ามิ่งต้องเกี่ยวข้องกับอะไรที่เป็นคุณไสยอย่างแน่นอนยายของผมเลยตัดสินใจที่จะไปจัดการกับเรื่องนี้กับร่างทรงอีกคนหนึ่งแต่หมอคนนี้ยังหนุ่มกว่ามากแม่บอกว่าถ้าให้เทียบหน้าตาก็ดูรุ่นราวคราวเดียวกับผมเลยแต่คนนี้กลับดูจะมีวิชาหรือจะเรียกว่าแกร่งกว่าตาโชคอย่างนั้นก็ได้ครับผมขออนุญาตสงวนชื่อร่างทรงคนนี้เอาไว้
แต่จะขอแทนชื่อเรียกว่าทรงตานึกนะครับ ทั้งยายพ่อและแม่ที่ไปหาทรงตานึกก็ไม่ได้มีอาการอะไรเหมือนกับตาโชคเลยจนทำให้พ่อกับแม่คิดว่าตาโชคอาจจะถึงคราวแต่เหมือนทรงตานึกจะรู้ก็เลยทักพ่อกับแม่ขึ้นมาว่าที่ตาโชคเสียเป็นเพราะมันรู้ว่ามีคนพยายามจะหาตัวตนของมันเลยมาจัดการแต่กับทรงตานึกแกใช้อย่างอื่นสื่อสารออกไปทำให้มันไม่สื่อมาถึงตัวแกแต่ว่าทรงตานึกที่นั่งหลับตาอยู่นั้นพอลืมตาขึ้นมาก็ทำเอาทั้งลูกศิษย์ของแกยายพ่อกับแม่ของผมตกใจไปตามๆกันเพราะตาขาวของทรงตานึกเปลี่ยนเป็นสีแดงไปทั้งหมดสองข้างก่อนจะหันไปคุยกับยายของผมด้วยน้ำเสียงที่จริงจังมากไม่ใช่ลูกเองแต่เป็นเมียมันเลี้ยงเอาไว้หลายตนแต่ละตนทำหน้าที่ต่างกันไปจะเชื่อหรือไม่เชื่ออีกไม่นานลูกเองก็จะเป็นหนึ่งในนั้นสิ่งที่ทรงตานึกพูดทำให้ยายของผมเป็นกังวลมากเลยขอให้ทรงตานึกช่วยหาทางแก้ระหว่างนั้นแม่ก็เล่าให้ผมฟังว่าน้ำตาที่ไหลออกมาจากตาของทรงตานึกก็เป็นน้ำตาที่มีสีแดงปนออกมาอย่างชัดเจนจนทำให้ทุกคนรู้สึกกังวลใจมากกว่าเดิมหลายเท่าแต่ทรงตานึกก็ดูอยากจะช่วยจริงๆและได้ทำหมากกับพลูรวมไปถึงน้ำคาถาให้กับครอบครัวของผมเพื่อเอาไปจัดการกับมันครับหาทางเอาหมากพลูนี่ไปวางไว้ใต้ต้นไม้ต้นที่ใหญ่ที่สุดของบ้านมันส่วนน้ำนี่ทำยังไงก็ได้ให้ลูกเองกินหรือไม่ก็เทราดใส่ให้โดนตัวให้ได้นั่นเป็นสิ่งที่ทรงตานึกขอให้ครอบครัวของผมทำครับสิ่งที่แม่เล่าฟังดูเหมือนจะง่ายถ้าไม่มีเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นเข้ามาเกี่ยวพอกลับมาถึงบ้านหลังจากที่ไปหาทรงตานึกมาแล้วยายพ่อและแม่ของผมก็คิดเรื่องนี้กันหนักมากว่าจะทำยังไงดีระหว่างนั้นก็ต้องช่วยงานศพของตาโชคด้วยแม่ของผมก็เลยคิดว่าจะให้พ่อเป็นคนเอาหมากกับพลูไปฝังไว้โดยที่แม่จะชวนทั้งบ้านของลุงเบิร์ตให้ไปงานศพลุงโชคด้วยกันและอ้างว่าพ่อติดงานแล้วยายก็ป่วยขึ้นมากระทันหันยายกับพ่อเห็นด้วยกับวิธีการนี้แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเท่าไหร่ครับแม่ของผมแวะไปหาลุงเบิร์ตที่บ้านและพยายามชวนให้ไปงานศพด้วยกันลุงเบิร์ตตอบตกลงเพราะรู้จักและสนิทกับตาโชคแต่ดูเหมือนว่าป้ามิ่งจะไม่ค่อยอยากไปและพยายามที่จะห้ามลุงเบิร์ตไม่ให้ไปอยู่ตลอดจนยายผมต้องแกล้งทำเป็นไอแล้วเดินเข้าไปหาจากนั้นก็ขอร้องลูกชายตัวเองจนลุงเบิร์ตยืนยันเสียงแข็งว่าต้องไปทำให้ป้ามิ่งจำใจยอมแต่ก็มีสีหน้าที่ไม่พอใจอย่างชัดเจนแม่บอกผมว่าในตอนนั้นถือว่าโชคยังเข้าข้างอยู่บ้างแต่ต่อจากตรงนี้จะเป็นส่วนเรื่องราวของพ่อกับยายที่ได้พบเจอมาและมาเล่าให้แม่ผมฟังครับหลังจากที่ลุงเบิร์ตป้ามิ่งพี่น้อยพี่สาและแม่ของผมออกไปงานศพตาโชคกันแล้วพ่อผมก็รีบออกจากบ้านหยิบเอาหมากพลูที่ได้มาจากทรงตานึกแล้วก็จอบเดินไปที่บ้านของลุงเบิร์ตทันทีเลยครับซึ่งมันก็มีต้นไม้ต้นใหญ่เพียงแค่ต้นเดียวที่อยู่ตรงนั้นคือต้นลีลาวดีนั่นเองพ่อก็รีบจัดการขุดหลุมเพื่อจะเอาหมากพลูฝังไว้แต่น่าแปลกมากที่พยายามใช้จอบเท่าไหร่ก็ขุดดินลงไปไม่ได้แม่บอกว่าพ่อเล่าย้ำหลายรอบมากว่าเกิดมาจนแก่ใกล้จะเกษียณแล้วไม่เคยมีความรู้สึกนึกกลัวอะไรแบบนี้เลยแล้วก็ขนลุกอยู่ตลอดเวลาถึงเหงื่อจะออกท่วมตัวแต่ก็รู้สึกหนาวร้อนอยู่ตลอดมึงมาทำอะไรในบ้านกูเสียงที่แหบแต่ดุดันนั้นทำเอาพ่อผมสะดุ้งจนทำจอบหลุดมือแล้วต้องรีบหันไปมองแต่ก็ไม่เห็นอะไรพ่อผมเริ่มถอดใจรีบหยิบจอบขึ้นมาพยายามจะขุดอีกรอบคราวนี้ยายของผมก็เอาน้ำที่จะเรียกว่าน้ำอาคมที่ทรงตานึกเสกไว้ก็ได้ครับแกถือเดินเข้ามา
และพูดดึงสติพ่อผมเอาไว้แล้วพ่อผมก็ใช้จอบขุดลงไปได้จนวางหมากพลูลงไปและกำลังกลบดินพ่อบอกกับแม่เสียงดังแบบตื่นเต้นจนแม่ผมเชื่อมากๆว่าในตอนนั้นจากฟ้าที่สว่างอยู่ก็เริ่มมืดครึ้มและลมพัดแรงมากๆยายผมก็รีบเร่งให้พ่อกลบดินให้เสร็จและเอาเศษหญ้าเศษใบไม้แถวนั้นมากลบไว้ให้เหมือนเดิมมาเร็วเอ็งรีบพรมน้ำมนต์ให้รอบบ้านหมดเลยนะยายผมส่งขวดน้ำให้กับพ่อก่อนจะพากันเดินไปใกล้ๆบริเวณประตูหน้าบ้านครับระหว่างที่พ่อผมเริ่มพรมน้ำใส่ประตูหน้าบ้านประตูหน้าบ้านมันก็สั่นเองเหมือนมีคนพยายามจะเปิดออกมาจากข้างในบ้านแต่เปิดไม่ได้พ่อผมก็พรมต่อไปเรื่อยๆยายเองก็เดินตามไม่ห่างพอไปถึงหน้าต่างบานแรกของบ้านหลังนี้ก็ทำเอายายผมตกใจจนล้มลงไปไม่ต่างจากพ่อเลยครับเพราะมันมีบางอย่างที่พ่อกับยายยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่ามันคือผีที่มีหน้าตาน่ากลัวร้องโหยหวนเจ็บปวดและพยายามทุบกระจกเพื่อที่จะออกมาแล้วพอมองดูดีๆมันก็ไม่ได้มีแค่ตนเดียวแต่มีเยอะมากๆจะเรียกว่าเต็มข้างในบ้านไปหมดเลยก็ได้ครับพ่อผมรีบไปประคองช่วยยายให้ลุกขึ้นและบอกกับยายว่าให้รีบกลับไปที่บ้านก่อนทางนี้พ่อผมจะจัดการต่อเองยายก็รีบกลับไปก่อนถึงจะห่วงลูกเขยแต่ก็กลัวว่าตัวเองจะเป็นภาระเมื่อยายเดินกลับไปแล้วพ่อก็รีบเร่งพรมน้ำมนต์ไม่หยุดคราวนี้ไม่ได้เห็นแค่ภาพของผีเท่านั้นแต่ยังได้ยินเสียงกรีดร้องของพวกมันด้วยครับจนมาถึงบริเวณหลังบ้านพ่อผมคงลืมคิดไปว่ามันติดกับคลองในหมู่บ้านด้วยความรีบทำให้พ่อผมลื่นถลายจนเกือบตกลงไปในคลองเลยครับแต่ที่แย่ไปกว่านั้นคือน้ำในขวดมันหกออกไปจนเหลือไม่มากแต่พ่อผมก็ไม่ยอมง่ายๆเพราะคิดว่าไหนๆก็ทำมาแล้วก็ต้องทำให้สุดจนพ่อผมได้เห็นอะไรบางอย่างที่หน้าต่างบ้านว่าที่ปะปนอยู่กับพวกผีน่ากลัวนั้นก็มีร่างที่เหมือนกับพี่น้อยและพี่สาด้วยแต่เพราะพ่อรีบมากก็เลยรีบพรมน้ำเท่าที่ทำได้และรีบกลับออกมาครับผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงหลังจากที่พ่อผมกลับมาที่บ้านลุงเบิร์ตก็พาแม่ผมมาส่งที่บ้านแม่รีบถามพ่อว่าเป็นยังไงบ้างแต่ไม่ทันที่พ่อผมจะได้เล่าอะไรมากไม่ถึง10 นาทีที่ลุงเบิร์ตกับป้ามิ่งมาถึงบ้านเสียงกรีดร้องโวยวายของป้ามิ่งก็ดังลั่นมาถึงบ้านของพ่อกับแม่ผมพ่อผมรีบบอกว่าไม่ต้องให้ยายออกมาเพราะพ่อผมเห็นแล้วว่าป้ามิ่งกำลังเดินมุ่งตรงมาที่บ้านของเราพอมาถึงป้ามิ่งก็คว้างหมากกับพลูใส่พ่อผมก่อนจะถุยน้ำลายใส่พ่อผมด้วยแต่โชคดีที่พ่อของผมหลบทันนั่นถือเป็นพฤติกรรมที่หยาบคายมากๆครับจนเกือบทำให้พ่อผมแทบจะระงับอารมณ์ไม่อยู่และแม่ต้องมาห้ามเอาไว้ก่อนพวกมึงเอาอะไรมาไว้ที่บ้านกูนี่พวกมึงอยากจะลองดีกับกูใช่ไหมพ่อกับแม่ผมไม่ได้ตอบโต้อะไรเลยมีแต่ลุงเบิร์ตที่รีบวิ่งมาและห้ามเมียของตัวเองเอาไว้ลูกเอง2 คนมันยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมพ่อผมตะโกนถามออกไปด้วยความโมโหทำเอาแม่ผมตกใจเหมือนกันไม่มีคำตอบอะไรจากป้ามิ่งมีแต่รอยยิ้มเยาะเย้ยบนใบหน้าส่วนลุงเบิร์ตก็กอดเมียเอาไว้แน่นไม่พูดจาอะไรมึงเห็นอะไรมันก็เป็นอย่างนั้นป้ามิ่งพูดจบก็หันหลังเดินกลับไปลุงเบิร์ตเองจากที่ปกติจะต้องโวยวายหรือมีน้ำเสียงขึงขังกลับกลายเป็นเงียบและเดินจากไปเฉยๆแม่ผมจึงรีบถามว่าเกิดอะไรขึ้นพ่อเลยเล่าทุกอย่างให้ฟังแล้วก็เรื่องที่เห็นพี่น้อยกับพี่สาเป็นวิญญาณด้วยแม่ผมตกใจมากครับยายเองก็ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนั้นแล้วคืนนั้นเรื่องทุกอย่างก็เป็นอันจบลงแบบที่ไม่มีใครคิดเลยคืนนั้นยายพ่อและแม่ของผมนอนไม่ค่อยจะหลับจนถึงช่วงที่กำลังเคลิ้มและจะหลับสนิท
ก็ได้ยินเสียงลุงเบิร์ตมาเรียกยายผมเป็นคนตื่นคนแรกเพราะได้ยินเสียงลุงเบิร์ตและปลุกพ่อกับแม่ของผมให้ไปดูด้วยกันว่าใช่ลุงเบิร์ตจริงไหมทั้ง3 คนก็เลยลุกจากที่นอนไปที่บริเวณหน้าต่างบ้านที่มีผ้าม่านกั้นอยู่พอพ่อผมแง้มผ้าม่านออกไปพ่อผมก็ล้มหงายหลังตกใจเลยครับเพราะภาพที่เห็นนั้นคือลุงเบิร์ตที่ดูเหมือนกำลังคุกเข่าแล้วป้ามิ่งยืนอยู่ข้างๆกำกระจุกผมของลุงเบิร์ตเอาไว้ก่อนที่จะเห็นว่าหัวของลุงเบิร์ตไม่ได้ติดอยู่กับคอแล้วทั้งแม่ทั้งยายที่เห็นก็พากันตกใจรีบเปิดประตูออกไปและส่งเสียงร้องด้วยความเสียใจกันทั้ง2 คนแต่พอเปิดประตูออกไปก็ไม่เจอใครเลยครับพ่อผมที่รวบรวมแรงขึ้นได้ก็รีบวิ่งตามออกมาทั้ง3 คนได้ยินเสียงหัวเราะของป้ามิ่งดังชัดเจนก่อนที่พ่อผมจะรีบบอกให้ทุกคนกลับเข้าบ้านไปก่อนทุกคนอยู่ในบ้านและรอเวลาจนถึงเช้าจนยายผมบอกว่าอยากจะออกไปดูที่บ้านของลุงเบิร์ตพ่อกับแม่ก็ตัดสินใจว่าจะไปด้วยพอไปถึงที่หน้าบ้านมันก็เงียบมากๆแถมประตูบ้านก็เปิดทิ้งไว้ทั้ง3 คนเลยถือวิสาสะเดินเข้าไปดูก็เห็นว่าข้าวของถูกรื้อย้ายออกไปบางส่วนก่อนที่จะได้เจอกับร่างของลุงเบิร์ตที่นอนตัวชักเกร็งในลักษณะตาเบิกโพลงมือหงิกงอยายของผมร้องไห้แทบขาดใจที่เสียลูกชายไปส่วนป้ามิ่งเองก็ไม่ทิ้งร่องรอยอะไรเอาไว้เลยมันหนีไปแล้วพวกเองก็รีบเอาร่างของพี่ชายออกจากที่นี่ไปก่อนเถอะส่วนวิญญาณที่เหลืออย่าได้คิดยุ่งปล่อยที่นี่ปิดตายไปเลยอย่าให้ใครเข้ามายุ่มย่ามเด็ดขาดทุกคนยืนยันว่าในตอนนั้นจู่ๆทรงตะนึกแกก็โผล่มาจากไหนไม่รู้พูดเสร็จแกก็เดินไปอีกทางพอพ่อผมเดินตามไปก็ไม่เจอแกแล้วครับเรื่องราวทุกอย่างจบลงที่ครอบครัวของผมเข้าใจว่าป้ามิ่งเป็นคนที่เล่นคุณไสยทำร้ายและทำลายครอบครัวของตัวเองถึงเราจะได้บำเพ็ญกุศลร่างของลุงเบิร์ตแต่ก็ไม่มีใครรู้เลยว่าพี่น้อยกับพี่สายังมีชีวิตอยู่ไหมและทรงตะนึกเองก็ติดต่อไม่ได้อีกเลยเหมือนกันครับแม่บอกว่าพอไปหาอีกครั้งก็ย้ายไปซะแล้วทำให้เรื่องนี้จบลงแบบที่ไม่ค่อยมีอะไรกระจ่างเท่าไหร่แต่อย่างน้อยมันก็ดีที่จบลงได้โดยที่คนในครอบครัวของผมไม่มีใครต้องสูญเสียไปมากกว่านี้สุดท้ายผมแค่อยากเล่าเรื่องนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับใครที่คิดจะเล่นกับเรื่องพวกนี้จุดจบหรือเส้นทางอาจจะไม่ใช่แบบที่คุณคิดเลยสวัสดีครับ